We're a little bit of we're rehashing. We're going to go back and do what we did last week. ตรงนี้จะอธิบายจริงๆแล้วเมื่อที่แล้วได้พูดเรื่องนี้ไปแล้วในห้องของจันนี่ก็อยากจะพูดเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟัง That's why we're scrambling around. ก็นี่คือสาเหตุว่าเราค่อนข้างมีความวุ่นวายนิดหน่อย So the question is, how can we be sure that God is real? คำถามก็คือว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าพระเจ้ามีจริง It's a question that has been asked for thousands of years. ๆซึ่งเป็นคำถามที่ถามมาเป็นหลายพันปีแล้ว You are not the first one to ask that question. เราไม่ใช่คนแรกที่มีคำถามนี้ How can we prove that God is real? เราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าพระเจ้าเป็นจริง What might be the way we do that? เราจะมีทางไหนที่พิสูจน์ได้บ้าง Can we prove that anything is real? เราสามารถพิสูจน์ได้ยังไงว่ามีบางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งที่จริง These are really philosophical questions, not scientific questions. ก็เป็นคำถามเชิงฟิสิกส์นะคะไม่ใช่คำถามเชิงวิทยาศาสตร์ How can we be sure that anything is real? เราจะรู้ได้ยังไงว่าบางสิ่งบางอย่างมีอยู่จริง How do we know that gravity is real? เรารู้ได้ยังไงว่าแรงโน้มถ่วงมีอยู่จริง Electricity or wind or light ไฟ or ฟ้า any? ลมแสงไฟ Can we prove any of those? เราพิสูจน์สิ่งเหล่านี้ได้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง You can't get your hands around them. You can't hold on to gravity. เรากอดแรงโน้มถ่วงไม่ได้ต้อง You can't touch light. เราจับแสงไฟไม่ได้ So how do we prove that it is real? และเราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง How do we prove God is real? เราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าพระเจ้ามีอยู่จริงกอดได้ไหมคะ Can we hug him? เรากอดพระองค์ได้ไหม So we might say that maybe we could prove these things through rigorous experimental science. ก็คือวิธีหนึ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือการทำหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ But can we trust science to do that? และเราจะวางใจในวิทยาศาสตร์ได้มากแค่ไหน We use science because our experience tells us that we've been able to explain some things around us in the past. เราใช้หลักวิทยาศาสตร์เพราะว่าในอดีตแล้วเรามักหาคำตอบโดยการหาคำตอบเชิงวิทยาศาสตร์ We know what we call there are a lot of scientific facts. เรามีคำหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นบทพิสูจน์จากการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ There are laws of science. ซึ่งเป็นกฎของวิทยาศาสตร์ And the scientific process. แล้วก็เป็นวิธีกระบวนการที่เชิงวิทยาศาสตร์ When I was in university, ตอนที่ข้าพเจ้าเรียนอยู่ที่มหาลัย I had a professor tell me that everything in the world could be explained by mathematics. ก็มีอาจารย์บอกว่าทุกอย่างในโลกนี้สามารถอธิบายได้ผ่านตัวเลข I did not believe him at the time. แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เชื่อ But the more I thought about it, one day I did realize we can't explain everything through mathematics. และในที่สุดวันหนึ่งก็ได้พบว่าจริงๆด้วยเราสามารถหาคำตอบทุกอย่างได้โดยตัวเลข The question is why? แต่คำถามคือแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ Why does 1 plus 1 equal 2? ทำไม1 บวก 1 ถึงเป็น We don't know. It just does. Right? There are laws in nature. 2ในธรรมชาติก็มีกฎของมันอยู่ Laws of mathematics, กฎของตัวเลข physics, chemistry, biology, กฎของฟิสิกส์แล้วก็เคมีแล้วก็ชีววิทยา gravity, planetary motion, thermodynamics. กฎของแรงโน้มถ่วงกฎของโลกการหมุนกฎของอุณหภูมิ I want to look at just one, thermodynamics. ก็คืออยากจะมาดูตัวสุดท้ายเกี่ยวกับอุณหภูมิในโลก The first law of thermodynamics says you can neither create nor destroy energy. กฎนี้บอกว่าเราไม่สามารถทำลายหรือสร้างพลังงานบนโลกได้เอง That is a law of physics. นี่คือกฎของฟิสิกส์ When asked how the world began, scientists would say what? พอเราถามว่าโลกเกิดขึ้นมาได้ยังไงนักวิทยาศาสตร์มักจะตอบว่าอะไรรู้ไหมคะ How do scientists say the world began? มีใครรู้ไหมว่าโลกเกิดมาได้ยังไง The Big Bang, right? ก็คือ Big Bang นั่นเองเขาก็จะตอบอย่างนี้ Bang! Bang คือเสียงของการปะทะกัน What went bang? แล้วอะไรมาชนกันล่ะ This just raises many questions. ก็สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เกิดคำถามมากมายตามมา Where did the matter come from that went bang?
แล้วไอ้สองสิ่งที่มาชนกันมันมาจากไหน Where did the energy come from? และพลังงานที่ดึงเอาสองสิ่งมาชนกันมาจากไหน What caused it to go back? แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันต้องมาชนกันด้วย And then where did all the laws come from afterward that acted on it? แล้วกฎที่พามันมาชนกันมาจากไหน See, the law of thermodynamics cannot explain why the bang happened. Only afterwards does it work. แต่ว่าจริงๆแล้วกฎเนี่ยก็ไม่ได้อธิบายเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมาชนกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นที่จะบอกได้ The second law of thermodynamics says everything is going to a lower order. It's going into disarray. กฎที่สองก็บอกว่าทุกอย่างมีการเสื่อมสลาย If I sweep a pile of dirt out on my patio, สมมติว่าถ้าผมกวาดขยะมากองรวมกันไว้ I organize all the dirt into a nice pile, ก็คือเอาขยะเนี่ยมากองไว้สวยงามเลย and then I leave for a year. แล้วก็ทิ้งไว้สักปีหนึ่ง What happens to the dirt? เกิดอะไรขึ้นกับผงที่กองรวมไว้ The wind blows it away, the rain washes, it all goes into disarray. ลมมันก็จะพัดไปหรืออาจจะมีน้ำหรืออะไรทำให้มันกระจาย Order is declining. ดังนั้นอะไรที่เป็นระบบระเบียบมันก็พังได้เหมือนกัน Meaning this is what, as time goes along, those dots start disappearing and going their own way. ก็คือเมื่อเวลาผ่านไปภาษาหรือตัวหนังสือเหล่านี้ก็ค่อยๆจางลง Everything turns to disorder. ทุกอย่างมีการผันแปรมีการเสื่อมลง This is the great Colosseum in Rome when it was built. อันนี้เป็นหอประชุมในโรมเมื่อสร้างเสร็จใหม่ This is the Colosseum of Rome today. ๆและนี่คือภาพปัจจุบัน Now, we are not immune to this. เราไม่มีภูมิต้านทานที่จะสร้างมาเพื่อต่อต้านสิ่งนี้ This is Sue at 20 years old. นี่คือผู้หญิงที่ซูในวัย 20 This is Sue at 90 years นี่ old. คือผู้หญิงที่ซูในวัย 90 This would be Sue at 3,000 years และ old. นี่คือซูใน 3,000 ปีต่อมา Total disorder. ก็คือเสื่อมสลายไป So, if the second law of thermodynamics says everything is going to disorder, it just raises more questions. ดังนั้นกฎข้อที่2ที่บอกว่าทุกอย่างมีการเสื่อมสลายก็มีคำถามตามมาอีก When the universe began, it must have been at a higher order so that it can now deteriorate to a lower order. ดังนั้นการเริ่มต้นของจักรวาลมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆที่สุดแล้วปัจจุบันเนี้ยมันก็ค่อยๆเสื่อมสลายลงมา How did it get to the higher order? แล้วมันไปอยู่ที่จุดสูงสุดนั้นได้ยังไง Who put it or what put it into a higher order? ใครเป็นคนสร้างแล้วใครเป็นคนเริ่มสิ่งนี้ขึ้นมา Why does science work? แล้วทำไมวิทยาศาสตร์ถึงได้ผล Why does mathematics work? ทำไมตัวเลขจึงเป๊ะมีความชัดเจนของมัน The laws that we have seem to be imposed upon the world by some outside force. ทุกอย่างในโลกเนี้ยกฎของจักรวาลทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับมีใครบางคนควบคุมอยู่หรือดูแลหรือสร้างมันขึ้น What is this outside force? แต่พลังงานที่สร้างขึ้นคืออะไร I would suggest ถ้าเป็นผมจะบอกว่า this force is God. พลังงานเหล่านี้คือพระเจ้า Okay. So, early scientists, they understood this, and they began all their work from this foundation. นักวิทยาศาสตร์ที่เราเห็นรูปหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้ค้นพบแล้วก็พยายามเรียนรู้แล้วก็พยายามหาคำตอบกับเบื้องต้นของสิ่งเหล่านี้ Johann Kepler, who discovered the planetary motion, คนนี้ชื่อโจฮันแคปเลอร์นะคะเป็นคนที่ค้นพบพลังงาน he said the chief aim of all investigations ก็คือเป้าหมายของการสำรวจ is to discover the rational order and harmony imposed by God. ก็คือการหาคำตอบพิสูจน์ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้เกิดโดยพระเจ้า Sir Isaac Newton, เซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ he said this is all the cause of an intelligent and powerful being. บอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดอย่างชาญฉลาดแล้วก็เป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก Lord Kelvin said science excludes atheism. ลอร์ดเคลวินนะคะก็บอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่รวมกับคนที่ไม่มีพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้า Science doesn't work unless God is there. ก็คือวิทยาศาสตร์เนี่ยจะไม่มีผลหรือไม่มีค่าเลยถ้าไม่มีพระเจ้า Albert Einstein said อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็บอกว่า
The eternal mystery of the world is that it is comprehensible. The fact that it is comprehensible is a miracle. ก็คือทุกอย่างที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ในโลกนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้และเพราะว่ามันเข้าใจไม่ได้มันจึงเป็นการอัศจรรย์ Why should a complex universe be comprehensible to man? คิดว่าทำไมจักรวาลถึงดูซับซ้อนมากกว่าเกินที่มนุษย์เราจะเข้าใจได้ Einstein said, "Look into nature, and you will learn, and you will understand." ไอน์สไตน์บอกให้เรามองที่ธรรมชาติแล้วเราจะเข้าใจเราจะค่อยๆเข้าใจผ่านธรรมชาติ So the Bible tells us creation, God's creation speaks. พระคัมภีร์บอกว่าการทรงสร้างของพระเจ้าก็ตัดผ่านทางพระวจา In Psalm 19 it says, "The heavens declare the glory of God." พระคัมภีร์ก็ยังบอกเราว่าฟ้าสวรรค์ก็ประกาศพระสิริของพระเจ้า Day after day they pour forth knowledge. ทุกๆวันพระเจ้าก็สร้างสิ่งใหม่ๆแล้วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาด้วย They have no speech. They have no speech. แต่สิ่งที่พระทรงสร้างเนี่ยพูดไม่ได้ They use no words. พวกมันไม่มีคำพูด No sound is heard from nature. เราไม่ได้ยินเสียงจากธรรมชาติ Yet their voice goes out into all the earth. แต่เสียงของมันเองนั่นแหละส่งต่อไปทั่วโลก Their words to the ends of the world. และก็อยู่ไปจนวันสิ้นโลกด้วย Science works only because of this regularity of nature. วิทยาศาสตร์ทำงานผ่านการดำรงชีวิตของธรรมชาติเหล่านี้ The sun rises every morning. พระอาทิตย์ขึ้นทุกเช้า Stars come out every night. ดาวขึ้นมาทุกคืน Right? Comets. Halley's Comet comes every so often. มีดาวหางมาบ่อยๆมาเยี่ยมโลกบ่อย It's only this regularity of nature that is worth studying. ๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำเหล่านี้ก็น่าที่จะค้นหา If it were all chaos, we wouldn't be able to recognize any patterns. ถ้ามันไม่มีระเบียบของมันไม่ได้ทำแบบนี้ทุกวันมันก็ไม่น่าที่จะไปสนใจอะไรมากมาย Science begins right here. และนี่คือจุดเริ่มต้นของวิทยาศาสตร์ Isaac Newton said, "Nature is pleased with simplicity." ไอแซค นิวตันบอกว่าธรรมชาตินั้นมีความเรียบง่ายของมัน We can write it all down in one nice formula. ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีสูตรการค้นหาของมันอยู่ Einstein said, "If you can't explain it simply, you don't understand." ไอน์สไตน์บอกว่าถ้าบางอย่างเราไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายแสดงว่าเรายังไม่ได้เข้าใจสิ่งนั้นมากพอ But why should it be simple? It แล้ว should ทำไมมัน not. ถึงจะอธิบายได้ง่ายมันไม่ควรจะอธิบายได้ง่ายๆเลยสิ่งเหล่านี้ It's simple because God wants us to know แต่มันง่ายเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้พระองค์ได้รู้จัก who He is. รู้จักในสิ่งที่พระองค์เป็น Galileo said, "Mathematics is the language with which God wrote the universe." กาลิเลโอบอกว่าเลขเป็นภาษาที่ถูกเขียนโดยพระเจ้าผ่านทางจักรวาล Aha. He's on to something. แสดงว่าเขากำลังเข้าใจอะไรบางอย่างอยู่ The universe works. Math and science works because it was created that way. ดังนั้นกฎของจักรวาลหรือกฎของวิทยาศาสตร์ต่างๆทำงานและใช้ได้จริงเพราะว่าพระเจ้าสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา Created by God so we will know who He is. พระเจ้าสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้รู้จักกับพระองค์ The Bible says in Romans 1:20, "Men are without excuse because we have seen this our whole life. We have to know that God is real." ในโรมบทที่1ข้อ20บอกว่าเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเรารู้จักพระเจ้าเพราะว่าธรรมชาติก็ได้บอกสิ่งเหล่านี้กับเราไว้แล้ว Is there scientific evidence for God? แล้วมันมีหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์ที่บอกว่ามีพระเจ้าหรือเปล่า Well, there is fine tuning in the universe. จริงๆแล้วมันมีคำตอบอยู่ในจักรวาล All of these features and many, many more, all, whether it's how much the mass of the universe, the electromagnetic force, gravity, all of these things have to be exquisitely tuned for any life to exist. ก็คือสิ่งเหล่านี้ที่อยู่บนสกรีนไม่ว่าจะเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่า
ดาวหางหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะต้องมีใครบางคนสร้างซึ่งผิดเพี้ยนไม่ได้สักข้อเดียวเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในจักรวาล Now, you may have heard of some of these. เราอาจจะเคยได้เห็นคำเหล่านี้มาก่อนแล้ว Like how old our star, the sun has to be, many of these different things, but 400 different things all have to be just right for life to exist. ซึ่งรายชื่อเหล่านี้ที่อยู่บนสกรีนก็เป็นสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาในจักรวาลแต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องอีกประมาณ400อย่างที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันเพื่อให้1สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น The chances of that happening are astronomically huge. ซึ่งโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเองได้เนี่ยแทบไม่มีเลยแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้ Another way to think about the anthropic principle is the universe was designed for life. แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าจักรวาลเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีชีวิต Isaiah 45 said, He did not create it to be empty, but He formed it to be inhabited by us. ในอิสยาห์บทที่45นะคะบอกว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างโลกเพื่อให้โลกเนี่ยมันว่างเปล่าแต่ทรงสร้างเพื่อพวกเรามนุษย์เนี่ยค่ะ God made the earth so we could live and flourish. พระเจ้าสร้างโลกเพื่อให้เราได้อาศัยอยู่แล้วก็เจริญรุ่งเรือง How did life begin? ชีวิตเริ่มขึ้นต้นได้อย่างไร What do scientists say? แล้ววิทยาศาสตร์บอกอะไรกับสิ่งเหล่านี้ They have no idea. พวกเขาไม่มีคำตอบ They have tried to figure out how life began. You may have heard of some of their attempts. They have all failed. They don't know. อาจจะเคยมีสิ่งที่เราได้ยินคำตอบของเขาต่างๆนานาแต่คำตอบเหล่านั้นไม่เป็นคำตอบที่แท้จริง But the Bible tells us we're made in God's image. แต่ในพระคัมภีร์บอกว่าเราถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า Genesis 1 says, let us make mankind in our image. So God created mankind in His own image, ใน male and female. บทที่1ก็บอกว่าพระเจ้าสร้างเราตามพระฉายของพระองค์นะคะก็ให้เป็นผู้หญิงและผู้ชาย Then the Lord formed the man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and he became a living human พ being. ระเจ้าสร้างมนุษย์จากผงคลีดินแล้วก็ใส่ลมปราณของพระองค์ลงไป It tells us that God knew you before you were born. แล้วก็ยังบอกอีกว่าพระเจ้ารู้จักพวกเราก่อนที่เราจะเกิดด้วยซ้ำ It says, you knit me together in my mother's womb. My frame was not hidden from you when I was made. ในข้อนี้ก็บอกว่าพระเจ้าเนี่ยถักทอเราในครรภ์มารดาแล้วก็ได้สร้างเราโดยที่พระองค์ทรงเห็นเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้ว Your eyes saw me in my unformed body before the first day I ever took a breath. พระเจ้าเนี่ยมองเห็นเราตั้งแต่ในครรภ์มารดาก่อนที่เราจะเกิดออกมาด้วยซ้ำ Right? Psalm 139, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. ในสดุดีนะคะบอกว่าเราถูกสร้างมาอย่างน่ากลัว We know that. We don't think about it. เรารู้ดีแต่เราไม่ค่อยเอาสิ่งนี้มาคิด Everybody take a deep breath. ให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆค่ะ Let it out. แล้วปล่อยลมออกมา You can thank God for that breath. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอากาศที่เราได้หายใจนะคะ But where does the oxygen that we breathe come from? และออกซิเจนที่เราหายใจมาจากไหน There's a thing called photosynthesis. มาจากการสังเคราะห์แสง The plants that God created do it for us. พระเจ้าได้สร้างต้นไม้เพื่อให้เราได้ They take in carbon dioxide ก็คือ and ต้ give นไม้ off รับ oxygen. คาร์บอนและปล่อยออกซิเจนให้เรา Our body is made up of trillions and trillions of cells. ร่างกายของเรามีเซลล์เป็นพันล้านเซลล์ We regenerate billions and billions of new cells every year. ร่างกายเราสร้างเซลล์ใหม่ๆเป็นพันล้านเซลล์ทุกปี Who does that? ใครทำสิ่งนี้ให้เรา Do you? เราทำเองหรือเปล่า เราเบ่งเซลล์มาเองได้หรือเปล่า No. ไม่ได้นะคะ We don't do that. เราทำเองไม่ได้ Do you tell your heart when to beat? เราบอกหัวใจว่าให้เต้นเมื่อไหร่หรือเปล่า Can you stop your heart? หรือเราหยุดการหายใจของร่างกายเราได้ไหม Maybe, but can you start it again? ก็อาจจะทำได้นะคะ Do you tell your blood to clot?
when you cut yourself. เราบอกให้เลือดหยุดได้ไหมเวลาที่เราบังเอิญโดนมีดบาด A tiny little acorn turns into a huge, mighty oak tree. เมล็ดถั่วเล็กๆกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ How does the dead seed know how to do that? สงสัยไหมคะว่าเมล็ดถั่วเล็กๆรู้จักการทำให้เป็นต้นไม้ใหญ่ได้ยังไง All the information needed is pre-programmed into that acorn before it dies. จริงๆแล้วพระเจ้าทรงใส่โปรแกรมอะไรไว้ในถั่วเล็กๆเนี่ยให้มันทำงานขึ้นมาเองได้ See, God is in control of everything. ตรงนี้เราได้เห็นแล้วว่าพระเจ้าควบคุมทุกสิ่งอย่าง Every good and perfect gift is from above, it says in James 1:17. ในยากอบบทที่1ข้อ17บอกว่าทุกสิ่งที่ดีนั้นมาจากพระเจ้าเป็นเขาเรียกว่า perfect gift. How awesome is our God? พระเจ้ายิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ Let me give you one example. ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งอย่างค่ะ Have you ever thought about the rain? เคยคิดถึงฝนไหม Where does it come from? ฝนมาจากไหน Where does the rain for life come from? ฝนที่เกิดขึ้นมาสำหรับชีวิตเราเนี่ยมาจากไหน Something called the water cycle or the hydrological cycle is the science name for it. ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าเป็นวัฏจักรของน้ำ Wind blows over the ocean, ก็คือลมพัดเข้าไปทางมหาสมุทร picks up moisture in the clouds, แล้วก็กลายไปเป็นก้อนเมฆอยู่บนฟ้า and then rain or snow or ice falls on the land. แล้วก็เกิดเป็นหิมะหรือเป็นน้ำฝนหรือเป็นลูกเห็บตกมาที่พื้นดิน Some runs up to the ground, some runs off, and repeats the cycle over and over and แล้ว over again. น้ำก็ไหลไปสู่มหาสมุทรอีกทีแล้วก็ทำเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย It's really fascinating concept. ๆซึ่งมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจมาก This is God at work, เนี่ยคือผลงานของพระเจ้า right? Recently, one storm dropped 1 trillion tons of water on North America. เมื่อไม่นานมานี้ในนอร์ทอเมริกานะคะมีฝนตกหาดใหญ่ก็คือวัดน้ำหนักปริมาณน้ำได้เป็นพันตันพันล้านตัน I can't grasp 1 trillion tons of anything. ผมไม่เข้าใจมองเห็นภาพไม่ออกเลยว่าน้ำหนักประมาณนั้นที่พันล้านตันของน้ำจะใหญ่แค่ไหน Let me see if I can help explain how much that weight is. อันนี้จะเป็นภาพที่ช่วยให้เราคิดได้ว่าน้ำปริมาณมากขนาดนั้นมีแค่ไหน Let's go down to Bangkok ก็นึกภาพกรุงเทพนะคะ and see the Mahanakorn, ก็ the กรุง brand เทพ new มหาน building, ครเอาตึกใหญ่ๆทั้งหมด 77 stories tall, the largest one in Bangkok. ตึกที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้สูงที่สุดก็คือมีสูงถึง77ชั้น I want you to gather together the 100 largest buildings in Bangkok ก็เอาภาพตึกใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยของกรุงเทพ and then suspend them in the air. เอาตึกเหล่านี้มาลอยไว้ในอากาศก่อน No strings, no support, just hanging in the air. ไม่มีเชือกไม่มีอะไรดึงไว้เลยก็คือให้ตึกเหล่านี้ลอยอยู่ขวางๆบนอากาศ Bangkok, hanging in the air. 1 จุดแล้วนะคะเอาห้อยไว้1 จุดก่อน Add New York City, เอานิวยอร์กซิตี้เข้าไปอีก Paris, France, เอาปารีสไว้อีก1 Chicago, ชิ Illinois. คาโกอีก1 Let's add all the cities in Asia, add a few more. It would take 30,000 cities suspended in the air ก็คือเอาเมืองใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมาห้อยไปกลางอากาศ for just one of God's storms. ก็จะเท่ากับ1 หาฝนที่พระองค์สร้างให้ลงมาที่โลก 1 trillion tons of water hanging in a cloud. ก็คือเป็นพันล้านตันน้ำเป็นพันล้านตันเนี่ยห้อยอยู่ในอากาศ Why don't the clouds burst? แล้วทำไมมันไม่ระเบิดน้ำเยอะขนาดนั้น Bible says that Job said he wraps the waters of his clouds, yet they do not burst under the weight. ในโยบก็มีคำตอบเอาไว้บอกว่าพระเจ้าทรงห่อน้ำเอาไว้ในก้อนเมฆแล้วก็ไม่ปล่อยให้ก้อนเมฆนั้นระเบิด God does this every day, all over the world. Why? Just so we have food to eat. พระเจ้าทำสิ่งนี้ทุกวันทั่วโลกเพื่ออะไรคะเพื่อให้เราได้มีอาหารกิน But just having water is not enough to survive. แต่
การมีน้ำอย่างเดียวก็ไม่พอที่จะมีชีวิตอยู่ได้ It has to be in the right amount. มันจะต้องเป็นจำนวนที่ถูกต้องด้วย Right? If we have too little, we can't grow any food. ถ้ามีน้อยไปก็ปลูกอะไรไม่ขึ้น If we have too much, it drowns the crops we're trying to eat. ถ้ามีมากไปต้นไม้ใบหญ้าก็น้ำท่วมตายหมด God has to be involved every day of your life just so we can survive. ดังนั้นพระเจ้าจึงจะต้องเกี่ยวพันกับทุกอย่างในชีวิตของเราเพื่อให้เราได้มีชีวิตอยู่ต่อ What about the food we grow? แล้วอาหารที่เราปลูกล่ะ We talked about that acorn seed. เรา Right? ได้พูดถึงเมล็ดถั่วมาก่อน Mark 4 says, when a man scatters seed on the ground, ในมาระโกบทที่4บอกว่าเมื่อมนุษย์คนใดหว่านพืชลงในดิน the seed sprouts and grows. เมล็ดพืชเหล่านั้นก็จะงอกขึ้นเป็นต้นไม้เล็ก He doesn't know how. ๆโดยมนุษย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขึ้นได้ยังไง It just produces grain by itself. แต่เรารู้ว่าถ้าเราทำแบบเนี้ยเดี๋ยวต้นอ่อนมันจะขึ้น 1 Corinthians, Paul says, I planted the seed, Apollos watered it, but God made it grow. ในโครินธ์บอกว่าเราปลูกอพอลโลรดน้ำแต่พระเจ้าเป็นผู้ทำให้เติบโต We are totally dependent on God for everything we do. สิ่งนี้กำลังบอกว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้ากับทุกสิ่งที่เราทำ Do you know this God? เรารู้จักพระเจ้าองค์นี้ไหมคะ Who is He? พระองค์เป็นใคร What does the Bible say who God is? แล้วพระคัมภีร์ว่าอย่างไรเกี่ยวกับพระเจ้า It tells us it is where God reveals Himself, reveals who He is to man. พระคัมภีร์ก็คือเป็นสื่อที่พระองค์จะเปิดเผยตัวพระองค์เองต่อพวกเรา Daniel 2 says, God in heaven who reveals mysteries. ในดาเนียลบทที่2บอกว่าพระเจ้าเปิดเผยความลับของพระองค์ Amos 4 says He reveals His thoughts to mankind. ในเอมอสก็บอกว่าพระองค์ทรงเปิดเผยพระองค์เองต่อมนุษย์ The Lord Almighty is His name. และพระองค์ก็มีพระฉายาว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ Amos 3 says He does nothing without revealing His plan to His servants. ในเอมอสก็ยังบอกอีกว่าพระองค์เปิดเผยแผนการของพระองค์ตามสู่ผู้ใช้ของพระองค์ผ่านทางผู้ใช้ Samuel says the word of the Lord has not been revealed to Samuel at the time when he was young. แต่ใน1ซามูเอลก็บอกว่าตอนซามูเอลยังเด็กๆพระองค์ก็ได้เปิดเผยพระองค์เสียงของพระองค์ผ่านซามูเอลด้วย Daniel 9 says I have come to give you insight and understanding. ในดาเนียลพระองค์บอกว่าพระองค์มาเพื่อที่จะบอกความลับแล้วก็ให้ดาเนียลได้รู้จัก The Spirit of the Lord spoke through me. His words were on my tongue. ใน2ซามูเอลก็บอกว่าพระคำของพระเจ้าพูดผ่านซามูเอลแล้วก็พระคำของพระองค์ก็อยู่บนลิ้นของซามูเอล Jesus said, everything that I have learned from the Father, I have made known to you. พระเยซูเองก็ตรัสบอกว่าสิ่งที่พระองค์ได้เรียนรู้จากพระเจ้าพระเยซูก็เป็นสื่อพูดสิ่งนั้นออกมาบอกกับมนุษย์ What is the purpose of the stars in the sky? เราเคยรู้ไหมว่าดวงดาวบนท้องฟ้ามีจุดประสงค์อะไรกับมนุษย์ What's the purpose of a rainbow? แล้วรุ้งล่ะ A waterfall? น้ำตก Science and mathematics? วิทยาศาสตร์แล้วก็ตัวเลขต่าง You might say, there is no purpose to a waterfall. ๆหลายคนอาจจะบอกว่ามันก็ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรมันก็ Or the stars in the sky. ดวง What ดาว are you talking about? ไม่รู้สิไม่มีจุด Purpose? ประสงค์ To stars? To gravity? ดวงดาวแรงโน้มถ่วงมีจุดประสงค์อะไรคะ I would say you're missing the point. ถ้าคุณไม่เคยคิดสิ่งนี้ก็แสดงว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง Let's just look at beauty for a minute. What is the purpose of beauty? ลองคิดถึงความสวยงามคุณคิดว่าความสวยงามมีจุดประสงค์อะไร God didn't have to make the world beautiful, พระเจ้าไม่ต้องสร้างให้โลกนี้สวยก็ได้ but He did. แต่พระองค์ท Just looking at the beauty of God has a serene effect on us. The flight of an eagle, ำความสวยงามที่เราเห็นบนสกรีนเนี่ยนะคะคือ northern lights, การบินของนกหรือความสวยงามของแสงเหนือ a sunset,
พระอาทิตย์ตกดิน a sunrise. พระอาทิตย์ขึ้น God created the earth for us to enjoy with Him. สิ่งเหล่านี้ที่เราทำให้สวยก็เพื่อให้เราได้มองดูแล้วก็มีความสุขไปกับมัน And we do. และเราก็มีความสุขจริง Right? ๆใช่ไหม Maybe we like to ski เราอาจจะชอบไป in ส the กี mountains. Maybe we like to swim in the ocean. บางคนชอบไปว่ายน้ำในมหาสมุทร Maybe we like to just sit and watch the moon rise over the sun, หรือบางคน over อาจ the จะชอบ earth. นั่งดูดวงดาวดูท้องฟ้าดูพระอาทิตย์ Why do we appreciate beauty? ทำไมเราถึงชอบมองสิ่งสวยงาม Because God is beautiful. เพราะว่าพระเจ้าสวยงามมากๆค่ะ We appreciate it because that's who God is. เราขอบคุณสิ่งนี้เพราะพระองค์ทรงเป็นความสวยงาม So what is the purpose of all of these things? และสิ่งเหล่านี้มีจุดประสงค์อะไร It's here so that we will know God. พระองค์สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้รู้จักกับพระเจ้า How do I know that God is real? เรารู้ได้ยังไงว่าพระเจ้ามีอยู่จริง He provides everything, absolutely everything that I need. เพราะพระองค์จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต่อเรา I don't mean just generally so all the stars are out there so that we have sun and it keeps us warm. มันไม่ใช่แค่ว่าสร้างดวงดาวสร้างดวงอาทิตย์ขึ้นมาเพื่อให้เราได้รับความอบอุ่น I mean each specific detail in our life. แต่พระองค์มีเหตุผลที่ลึกซึ้งและเจาะจงมากกว่านั้น Every year of my life, every month of my life, every week of my life, every day, every hour, every minute, every second. ก็คือพระเจ้ามีจุดประสงค์ทุกปีในชีวิตทุกเดือนทุกสัปดาห์ทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาทีและทุกวินาทีในชีวิตของเรา If my heart stopped right now, ถ้าหัวใจหยุดเต้นตอนเนี้ย how many seconds more would I live? เราจะอยู่ได้อีกกี่วินาที Zero. ศูนย์ How do I know God is real? More importantly than all of that science, I know God is real because of the changed lives of everyday people that have come to know who He is. เรารู้ได้ยังไงว่าพระเจ้ามีอยู่จริงก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของผู้คนที่เราได้พบในทุกๆวัน Abusive husbands who have come to love their wives. ผู้ชายที่เคยทำร้ายร่างกายภรรยาก็กลับมารักภรรยา Broken families reunited. ครอบครัวที่แตกสลายก็กลับมาคืนดีกัน Alcoholics stop drinking. คนที่ติดเหล้าก็หยุดเหล้าได้ Drug addicts stop their habit. คนติดยาเสพติดก็เลิกใช้ยา On and on and on. ก็คือมีเรื่องราวเหล่านี้ที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงพวกเขา My personal experience with God. ประสบการณ์ของข้าพเจ้าเองกับพระเจ้า He's answered my prayers. พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของผม He's healed me miraculously. พระเจ้าทรงเยียวยารักษาผมอย่างอัศจรรย์ Countless blessings over and over. ก็คือเป็นพระพรที่มากมายไม่รู้จบ I have seen God change countless numbers of lives like you and me. และผมได้เห็นการที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตมากมายหลายคนผ่านชีวิตของผมและชีวิตของหลายๆคน Do you know this God? มีใครรู้จักพระเจ้าองค์นี้ไหมคะ Do you know His story? รู้จักเรื่องราวของพระองค์ไหม Do you know His plan? รู้จักแผนการของพระองค์ไหม He tells it to us, right? He has a plan for every one of our lives. He has a plan for your life. พระองค์บอกแล้วใช่ไหมคะว่าพระองค์มีแผนการสำหรับทุกๆชีวิตสำหรับทุกๆคนที่นี่ And this is amazing. He's had it since before you were born. และสิ่งที่น่าทึ่งก็คือว่าพระองค์มีแผนการก่อนพวกเราเกิดอีก Are you willing to accept God's plan? แต่เราจะยอมรับแผนการของพระองค์หรือไม่ Thank you. ขอบคุณค่ะ Next week, we will talk about why believe the Bible. Can it be trusted? อาทิตย์หน้าจะพูดเรื่องว่าทำไมเราต้องเชื่อพระคัมภีร์ด้วยและมันเชื่อได้หรือเปล่า Thank you. ขอบคุณค่ะ